สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะคะสูตรนี้นะคะเป็นข้าวโอ๊ตกับโฮลวีตกรอบนะคะแล้วก็ทำง่ายมากๆค่ะไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยนะคะแล้วก็อร่อยไม่หวานมากนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะในอย่างผสมคือเนยจืดนะคะถ้าใช้เนยเค็มให้ตัดเกลือออกนะคะเนยจะเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะคะนิ่มแบบนี้นะคะแต่ไม่ละลายกดไปยังเป็นรอยนิ้วมือแต่เนยไม่ละลายนะคะบี้เนยค่ะจากนั้นเกลือค่ะน้ำตาลทรายไม่ขัดสีค่ะแต่ไม่ใช่น้ำตาลทรายที่สำหรับทำเฉาก๊วยนะคะทยอยบี้ให้เข้ากันค่ะสามารถใช้น้ำตาลทรายสีขาวธรรมดาก็ได้นะคะนี่เริ่มเข้ากันแล้วนะคะเติมน้ำตาลทรายเพิ่มค่ะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการผสมก็ได้นะคะเมื่อทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะไข่ไก่ค่ะผสมให้เข้ากันค่ะหลังจากใส่ไข่ไก่ไปแล้วนะคะเนยจะเป็นริ่มบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะเขาอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันบ้างเป็นเรื่องปกติสามารถใส่ถุงมือแล้วใช้มือในการขยำโดก็ได้นะคะผสมจนทุกอย่างเข้ากันดีจนไม่เห็นว่าไข่แยกชั้นนะคะจากนั้นนะคะกลิ่นวานิลาเล็กน้อยค่ะจากนั้นนะคะโอ๊ตค่ะเปิ้ลใช้เป็นโรลโอ๊ตธรรมดานะคะสามารถใช้ควิกโอ๊ตได้หรือสามารถนำข้าวโอ๊ตไปปั่นให้เป็นแป้งก็ได้นะคะผสมให้พอเข้ากันดีจากนั้นนะคะแป้งโฮลวีตค่ะโฮลวีตเปิ้ลใช้แบบละเอียดนะคะถ้าไม่มีโฮลวีตสามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กก็ได้นะคะผสมให้เข้ากันค่ะหวานข้างอ่างมาด้วยนะคะตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะถั่วและผลไม้แห้งจะใช้อะไรก็ได้นะคะผสมกันให้ได้ปริมาณ170 กรัมนะคะของเปิ้ลจะมีอัลมอนด์วอลนัทเมล็ดฟักทองแล้วก็แคนเบอรี่นะคะเดี๋ยวเราจะผสมให้เข้ากันเมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะใช้พยางนะคะคลุกให้ทุกอย่างกระจายตัวดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสกู๊ปที่จะใช้คือที่ตักไอศครีมนะคะประมาณ5 เซนเราจะตักโดมาเลยนะคะตักประมาณนี้นะคะหลวมๆไม่แน่นมากนะคะวางห่างๆกันเล็กน้อยนะคะจากนั้นด้านบนเปิ้ลจะตกแต่งด้วยอัลมอนด์นะคะแคนเบอรี่จากนั้นนะคะนำคุกกี้เข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บวิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ